กันนะคะบอกว่าห้ามเลยนะคะนี้ห้ามใช้เด็กทำงานระหว่างเวลา 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าเว้นแต่ได้รับอนุญาตเป็นกรณีไปถ้าเป็นลักษณะงานที่เหมาะสม 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้ายกเว้นได้รับอนุญาตเช่นยกเว้นว่าลักษณะงานนั้นปกติเราจะเจอบอกว่าแล้วถ้าแรงงานเด็กที่เป็นกรณีที่เด็กทำงานพวกบันเทิงเราบางทีเราจะเห็นใช่ไหมคะแสดงภาพยนตร์ลักษณะอย่างนั้นก็ต้องได้รับอนุญาตเป็นกรณีไปนะคะหรือใช้ทำงาน OT หรือทำงานในวันหยุดหรือใช้ทำงานอันตรายที่บอกค่ะว่าถ้าตัวเนี้ยเด็กเข้าไปทำงานก่อสร้างถ้าพิจารณาแล้วบอกว่าให้เด็กทำงานในที่สูงบนที่สูงต่างๆตัวเนี้ยถ้ามันเป็นลักษณะงานที่เป็นอันตรายก็จะไม่อนุญาตให้มีการทำงานหรือในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมเช่นสถานที่เป็นสถานที่บันเทิงสถานที่อโคจรต่างๆเหล่านี้ไม่เหมาะสมก็ไม่ตัวพนักงานตรวจแรงงานมีสิทธิ์ที่จะไม่อนุญาตให้เด็กทำงานได้นะคะอันนี้คือลักษณะงานห้ามเลยส่วนเราดูค่ะว่าเวลาเด็กทำงานปุ๊บเด็กจะได้ค่าจ้างอย่างไรเขาบอกว่าห้ามจ่ายค่าจ้างของลูกจ้างที่เป็นเด็กให้กับคนอื่นต้องจ่ายให้กับตัวเด็กโดยตรงนะคะต้องจ่ายให้กับตัวเด็กโดยตรงถ้ามีการจ่ายรับเงินผลประโยชน์ตอบแทนล่วงหน้าก่อนมีการจ้างหรือก่อนถึงงวดค่าจ้างมิให้ถือว่าเป็นการจ่ายค่าจ้างสำหรับลูกจ้างเด็กและห้ามนำมาหักค่าจ้างที่ต้องจ่ายให้แก่ลูกจ้างเด็กตามกำหนดเวลาพูดง่ายๆค่ะตรงเนี้ยถ้าสมมติว่ามีคนเอาเด็กมาฝากในการทำงานปุ๊บแล้วเรามีการจ่ายค่าจ้างให้กับคนคนนั้นไปก่อนนะคะตัวนายจ้างบอกว่าฉันจ่ายเงินให้ไปก่อนตัวนั้นจะไม่ถือว่าเมื่อเด็กทำงานแล้วจะไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างที่เด็กได้รับจะถ้าเรามีการกำหนดตกลงกันว่าเราจะจ่ายค่าจ้างให้เด็กเช่นทุกวันสิ้นเดือนก็ต้องจ่ายตามนั้นนะคะเป็นการกำหนดเวลาแล้วก็ไม่มีการจ่ายค่าจ้างให้กับเขาเรียกว่าบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตัวลูกจ้างโดยตรงนะคะอันนี้คือลักษณะของตัวห้ามลักษณะของงานที่การเป็นการใช้แรงงานเด็กและการจ้างเด็ก